เดินทางคอยติดตามนะครับไปเตอร์ตลอนไปทั่วคอยติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนบ้างนะคอยติดตามเนอะไบเกอร์ตลอนไปทั่ว